อย่าพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศอย่าพาลูกขึ้นเครื่องบินกลัวลูกจะร้องไห้งองแงอายเขาทำอย่างไรวันนี้มาฟังกันสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเรื่องราวกับพี่อาร์ตนะครับ sinonart.com ก็มีเพื่อนๆนะครับเพื่อนผมเองบ้างทางแฟนเพจบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็มีคำถามมาถามบ่อยๆนะครับว่าเห็นผมเนี่ยพาลูกไปเที่ยวบ่อยครั้งนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศนะครับการขึ้นเครื่องบินต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรอะไรพวกนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันให้ฟังนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะปัญหานะครับของเด็กๆในการขึ้นเครื่องบินก็คือการร้องไห้นะครับก่อนอื่นคำถามแรกเลยที่คนถามบ่อยที่สุดนะครับก็คือว่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกควรจะต้องกี่ขวบนะครับอายุเท่าไหร่ดีตอนไหนเหมาะสมนะครับบอกได้เลยนะครับผมเอาลูกขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเนี่ยไปขอนแก่นนะครับถ้าจำไม่ผิด6เดือนไม่สิ4เดือนนะครับ4เดือนตัวเล็กๆนิดเดียวเองเอาขึ้นเครื่องบินไปก็มีความจำเป็นเพราะน้องสาวแต่งงานก็เลยต้องเอาขึ้นเครื่องบินไปเพราะว่าคำนวณแล้วเนี่ยนั่งรถไปเนี่ยน่าจะทรมานเด็กมากกว่าการขึ้นเครื่องบินก็เลยเป็นประสบการณ์การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับของลูกผมแล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเหมือนเราเปิดขวดครับเปิดขวดป๊อกตั้งแต่นั้นมาก็บินได้ตลอดเลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับกี่เดือนกี่ขวบดีอยู่ที่แต่ละคนจะมองนะครับถ้าเกิดเราเห็นลูกเราแข็งแรงนะครับไม่ค่อยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะเด็กที่ทานนมแม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อแล้วก็การเป็นหวัดโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในวัยยังไม่หย่านมนะครับเป็นหวัดค่อนข้างยากนะหวัดเด็กจะเป็นมาประมาณผมว่าลูกผมทั้ง2คนเนี่ยเริ่มมาไม่สบายเป็นหวัดเนี่ยขวบกว่าไปแล้วตอนเล็กๆไม่ค่อยเป็นแต่นี้ต้องบอกกันก่อนนะครับว่า ขอโทษครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่แนะนำนะครับเอาเซฟไว้ก่อนเนี่ย6เดือนขึ้นไปกำลังดีนะครับทีนี้เอาเด็กๆขึ้นเครื่องบินเด็กมักจะร้องไห้สังเกตไหมครับเราขึ้นเครื่องบินปุ๊บเนี่ยคนก็จะเริ่มมองแล้วอีนี่มีเด็กมาด้วยเว้ยเฮ้ยสงสัยงานใหญ่ไม่แล้วครับถ้าเรารู้เทคนิคนะครับประสบการณ์จากลูก2คนนะครับที่ขึ้นเครื่องบินเป็นบ้านเล่นนี่นะครับบอกเลยว่าเด็กเนี่ยจะร้องไห้อย่างหนักหน่วงเนี่ยอยู่2ช่วงเวลาในการขึ้นเครื่องบินคือเครื่องขึ้นและเครื่องลงทำไมล่ะครับเพราะหูมันอื้อไงฮะส่วนมากเนี่ยอย่างผู้ใหญ่เครื่องขึ้นเครื่องลงเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าหูอื้อแล้วก็จะแบ่งฮือหรือไม่ก็พยายามกลืนน้ำลายทำให้ดูเบอร์ไปเนาะโอเคพยายามจะกลืนน้ำลายพยายามจะทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้หูเราหายอื้อแล้วเราก็จะไม่รำคาญแต่เด็กนะครับเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเขาคงไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรนะครับต่อให้เราบอกเขาว่าลูกกลืนน้ำลายสิลูกมันก็คงไม่เข้าใจนะครับปกติแล้วนะครับเวลาผมพาลูกขึ้นเครื่องบินนะครับผมจะแนะนำอย่างนี้นะฮะข้อ1ถ้าเป็นไปได้นะครับเลือกไฟลท์สำคัญมากนะครับเลือกไฟลท์ที่ตรงกับเวลาลูกคุณกินหรือลูกคุณนอนทำไมล่ะครับเพราะว่าข้อ2นะครับคุณจะต้องเตรียมนมน้ำผลไม้หรือของขบเคี้ยวอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมดนะครับติดใส่กระเป๋าเล็กๆไปด้วยกระเป๋าผ้าอ้อมนั่นแหละครับเพราะว่าระหว่างที่เครื่องขึ้นและเครื่องลงเนี่ยให้ป้อนนมนะครับเด็กจะกินนมเวลาเด็กกินนะฮะกลืนน้ำลายกินน้ำกินนมเนี่ยหูก็จะไม่อื้อสังเกตไหมฮะเรากลืนน้ำลายแล้วหูก็จะไม่อื้อเด็กๆก็ให้เขากินน้ำกินนมโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับกินนมนะครับเป็นนมแม่ก็เอาผ้าคลุมแล้วก็ให้นมจากเต้าใช่ไหมครับดูดเสร็จเด็กก็จะหลับแล้วเด็กก็จะไม่ร้องเด็กขึ้นเครื่องปุ๊บพอกัปตันประกาศแล้วcabin crew prepare for take off ปุ๊บเนี่ยคุณก็เอาลูกมาป้อนนมต้องคาดถึงสัญญาณภัยก่อนนะแล้วก็ลูกมาป้อนนมนะครับพอเครื่องขึ้นพอเครื่องผมว่าเล่นได้ระดับพอดีเนี่ยก็ประมาณสัก10 นาทีลูกคุณก็คงจะอิ่มแล้วก็หลับพอดีแล้วก็จะไม่ร้องพอเครื่องกำลังจะลงนะฮะ2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยมันก็ตื่นพอดีไงตื่นมาก็กินก็เอาให้เขากินน้ำเปล่าน้ำผลไม้ที่ใส่ขวดดูดนะครับดูดเข้าไปนะฮะดังนั้นถึงบอกว่าไฟลท์ค่อนข้างสำคัญถ้าเลือกได้นะเลือกได้ขาไปนะฮะไปสัก10 โมง 11 โมงอย่างเงี้ยอยู่บนฟ้าในตอนเที่ยงลูกกินนมหลับลงมาลูกตื่นไม่งอแงเที่ยวได้เลยนะครับไฟลท์ขากลับเอาง่ายๆที่ฮ่องกงผมก็ไปไฟลท์11 โมงขากลับเนี่ยก็กลับไฟลท์สัก 1 ทุ่ม
ถ้าทำได้นะทำได้ไม่เป็นไรทุ่มหนึ่งปุ๊บขึ้นเครื่องปุ๊บก็กินแล้วนอนพอดีเลยลงมาถึงก็อุ้มแล้วขึ้นรถเข็นแล้วก็กลับบ้านแล้วก็วางแหม่ปลอดภัยไร้กังวลนะฮะสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งที่ไม่ได้กินนมแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำผลไม้นะครับน้ำเปล่าอย่างลูกผมเนี่ยช่วงสัก3 ขวบกว่าเนี่ยก็หย่านมแล้วทำยังไงดีล่ะครับขึ้นเครื่องลงให้กินน้ำเปล่าก็งอแงเนาะซูกัสครับผมพกซูกัสต้องแน่นอนนะฮะว่าของหวานเราไม่แนะนำให้เด็กๆทานแต่ว่าอันนี้เป็น special treat ก็คือการขึ้นเครื่องบินเนี่ยคุณจะได้กินซูกัสซึ่งก็ไม่ทำให้เด็กติดของหวานได้อย่างใดนะครับลูกชายผมเนี่ยปกติไม่ทานของหวานจะกินซูกัสหรือไอ้พวกเคี้ยวๆกลืนๆเนี่ยไอ้ขนมที่มันกินแล้วน้ำลายเยอะๆเนี่ยเพื่อจะกลืนน้ำลายแล้วก็หูไม่อื้อเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะได้กินตอนขึ้นเครื่องบินนะฮะก็นี่คือเทคนิคนะครับจริงๆประสบการณ์ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกไม่เคยร้องบนเครื่องบินเลยนะครับยกเว้นไฟล์ยาวๆไปอเมริกาอย่างเงี้ยแน่นอนจะมีบางช่วงที่แบบเด็กอึดอัดเขาจะมาเริ่มงอแงไม่ได้ร้องไห้จ้านะครับแบบเด็กหิวนมยังไม่ใช่ร้องไห้งอแงเพราะว่ามัน10 กว่าชั่วโมงมาอยู่บนเครื่องบินดังนั้นไปการบินไทยเราบิน direct flight ไป LA มันก็จะเริ่มแบบไม่มีที่วิ่งไม่มีของเล่นไม่มีที่ไปนะครับมันก็จะงอแงนิดนึงก็ต้องเอามาอุ้มมีของมาแนะนำนะครับอันนี้บอกเลยว่าซื้อเองรีวิวเองไม่ได้อวยนะครับการขึ้นเครื่องบินนะครับไอเทมที่คุณขาดไม่ได้นะครับหูฟังสำหรับเด็กโดยเฉพาะหูฟังที่มีแจ็คที่รองรับการเสียบนะครับกับชุดให้ความบันเทิงบนเครื่องบินซึ่งมักจะเป็นอะไรที่จะมีหัวแบบนี้นะครับ2 หัวเสียบเข้าไปทำไมล่ะครับเด็กขึ้นเครื่องบินนานๆนะครับเด็กที่โตหน่อยที่เขาไม่ได้หลับเนี่ยเขาก็จะตื่นแล้วเขาก็จะแบบว่าฉันไม่มีอะไรทำถ้าทำอะไรดีป้าแค่มาแค่เบื่อจังเลยแค่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการดูการ์ตูนนะครับที่เขามีช่องเด็กให้เสมอทุกสายการบินเนี่ยมันเจ๋งมากแต่ปัญหาใหญ่ๆนั่นคือว่าไอ้หูฟังที่มาให้บนเครื่องบินเนี่ยเป็นหูฟังผู้ใหญ่ครอบแล้วเจ็บบ้างไม่พอดีบ้างครอบถึงหูเลยถึงคางดังนั้นหูฟังสำหรับเด็กนะครับที่พับเก็บได้พร้อมกับสายนะครับที่คุณสามารถเสียบแล้วก็ไปเสียบบนเครื่องบินได้เนี่ยเป็นไอเทมที่มันเจ๋งมากเลยบอกเลยว่ามันโคตรดีเลยอะต่อให้ลูกคุณไม่ดูหนังนะหลับนะอันนี้ครอบไว้ครับมันก็จะเก็บเสียงคนรอบข้างได้นะครับลูกคุณก็จะไม่ตกใจตื่นแล้วก็ดูการ์ตูนก็ใส่หูฟังก็ดูการ์ตูนได้ครอบครัวทันสมัยบางครอบครัวเขามี iPad นะครับเอามือถือให้ลูกดูการ์ตูนโหลดการ์ตูนมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นบ่อยๆนะครับที่แนะนำว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลยคือการเปิดเสียงสั่นลั่นเลยอ่ะคือคนอื่นเขาไม่อยากดูไปกับลูกคุณปะล่ะคนอื่นเขาอยากอยู่ของเขาไงเสียงมันก็ดังไปผมมักจะบอกให้ลูกเสมอว่าถ้าอยู่บนเครื่องบินหรือบนที่สาธารณะเนี่ยต้องการดู iPad นะครับดู YouTube หรือดูหนังที่โหลดมาเนี่ยให้ใส่หูฟังเสมอนะครับเพื่อเป็นการไม่รบกวนคนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการขึ้นเครื่องบินเนี่ยหูมันจะอื้อนิดอยู่แล้วเวลาคุยกันปกติก็แทบจะไม่ค่อยได้ยินการดูมือถือดู iPad เนี่ยที่ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับลำโพงมันก็จะไม่ได้ยินน่ะแล้วเด็กๆมันก็หงุดหงิดเดี๋ยวมันก็ร้องอีกนะครับหูฟังกันจะใส่หูมันนะครับปั๊บนะครับโทษทีไม่ได้หูมันหูเขานะครับหูคุณลูกนะครับใส่เสร็จปุ๊บให้เขาดูเสร็จพอดูสักเขาเลิกกระสับกระส่ายปุ๊บหยิบขนมให้ทานนะครับจะไม่เป็นทาโร่สาหร่ายพักแกน้อยอะไรก็ว่ากันไปป๊อกกี้กินเข้าไปครับแต่เชื่อผมครับทำวิธีทั้งหมดเนี่ยชีวิตการท่องเที่ยวของคุณและครอบครัวพร้อมลูกเล็กๆเนี่ยจะดีขึ้นเป็นเท่าตัวครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับการพาลูกขึ้นเครื่องบินอย่างไรไม่ให้ร้องไห้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับพ่อแม่มือใหม่พ่อแม่ที่มีลูกเล็กๆที่ยังรักการท่องเที่ยวนะครับที่ยังรักจะมีโมเมนต์กัน2 คนกระหนุ่มกระหนิงเกี่ยวกันไปแบบมีลูกเล็กๆโดยไม่กวนใจใครนะฮะก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอฝากทิปเล็กๆไว้นิดนึงนะครับก็รถเข็นเด็กโดยคุณไปเมืองนอกเนี่ยหรือขึ้นเครื่องบินดีกว่าไม่ต้องไปเมืองนอกไปขึ้นเครื่องบินเนี่ยรถเข็นเด็กก็จะให้ไปโหลดหน้าเครื่องนะครับโหลดหน้าเครื่องปุ๊บเนี่ยเวลาคุณถึงแล้วเนี่ยคุณจะไปเอารถเข็นเนี่ยคุณต้องยืนรอตรงหน้าประตูเครื่องบินนะครับไม่ได้ไปเอาที่สายพานดังนั้นเนี่ยบางครั้งใช้เวลานานค่อนข้างมากแนะนำครับให้ไปหาซื้อรถเข็นเด็กที่มันพับได้เล็กๆแล้วก็สะพายไหล่ขึ้นไปเก็บไว้บนช่องเก็บของเหนือศีรษะบนเครื่องบินจะทำให้คุณเครื่องถึงแล้วอุ้มลูกออกมากางรถเข็นเอาลูกลงแล้วคุณก็ไปได้เลย
ที่สำคัญนะครับการไปเที่ยวนะครับโดยการขึ้นเครื่องบินพร้อมเด็กเล็กนี่มันโคตรดีเลยนะครับเพราะว่าคุณนะครับสามารถเช็คไม่ใช่เช็คอินสามารถบอร์ดดิ้งนะครับสามารถขึ้นเครื่องบินได้พร้อมกับผู้โดยสาร business class เพราะว่าถือว่าคุณเดินทางพร้อมเด็กเล็กและให้เราขึ้นเครื่องบินก่อนใครดังนั้นไปกับลูกเล็กๆเนี่ยสะดวกก็จะบอกให้ผมติดใจมากเลยก็คือเรานั่งอีโคใช่ไหมแต่ว่าแบบพอจะขึ้นเครื่องบินแล้วครับประกาศขึ้นเครื่องปุ๊บขอเชิญผู้โดยสารที่มาพร้อมเด็กเล็กขึ้นเครื่องบินก่อนโอ้โหถูกใจมากก็วันนี้ลาไปก่อนครับจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตเกี่ยวกับการท่องเที่ยวฉบับครอบครัวกันอีกนะครับที่ร้านเรื่องราวของซีนอนอาร์ตวันนี้พี่อาร์ตลาไปก่อนสวัสดี